น่าสนใจในช่วงชัวร์ก่อนแชร์กันต่อนะครับมีการแชร์กันว่าน้ำประปามีสารอันตรายที่ไม่ควรนำมาใช้ประกอบอาหารเรื่องนี้ฟังดูอันตรายนะครับแต่ว่าจริงหรือไม่อย่างไรติดตามจากคุณพิรพลอนุตตรโสดครับเวลาหุงข้าวหรือทำอาหารหลายคนมักใช้น้ำประปาแต่บางคนเริ่มไม่สบายใจเมื่อเห็นที่แชร์กันว่าห้ามใช้น้ำประปาหุงข้าวคลอรีนจะทำให้เสียคุณค่าทางอาหารและเป็นอันตรายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับผมจึงเดินทางไปสอบถามจากผู้บริหารการประปานครหลวงคลอรีนในน้ำประปาเป็นอันตรายจริงไหมครับเรื่องนี้ก็ไม่เป็นความจริงนะครับเนื่องจากว่าเราใช้คลอรีนเพื่อทำลายเชื้อโรคและปริมาณที่เราใช้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกกำหนดในการผลิตน้ำประปาน้ำดิบจากคลองประปาจะถูกสูบมาทำให้ตกตะกอนที่บ่อนี้ครับก่อนจะไหลสู่ขั้นตอนการกรองจากนั้นน้ำใสที่กรองได้จะไปรวมกันอยู่ในอาคารพักน้ำซึ่งตรงนี้เองที่มีการเติมคลอรีนผ่านทางท่อสีเหลืองเหล่านี้ก่อนสูบส่งจ่ายไปตามบ้านถ้าสมมุติว่ามีการปนเปื้อนจากความสกปรกเนี่ยอาจจะเป็นไฟก๊อกน้ำของท่านก็ได้หรืออาจจะเป็นการตัดต่อท่อของท่านก็ได้คลอรีนในส่วนนี้จะช่วยทำลายจุลินทรีย์ที่จะหลุดเข้าไปได้ครับเป้าหมายของคลอรีนที่ใส่ไปคือช่วยฆ่าเชื้อโรคเพราะฉะนั้นจริงเป็นสารที่มีประโยชน์มากคลอรีนเองโดยตัวธรรมชาติมันเองถ้ามากเกินไปก็เป็นพิษได้แต่ถ้าน้อยๆแล้วก็กำลังเหมาะอย่างที่ว่านี่คือช่วยฆ่าเชื้อโรคได้เราสามารถจะบริโภคน้ำมันปลาได้อย่างสบายใจนะครับข้อดีมันคือมันฆ่าเชื้อได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะฮะแทบทุกชนิดเลยนะแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยปลอดภัยในเรื่องของจุลินทรีย์มากขึ้นคือไม่ต้องกังวลฮะโดยทั่วไปก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับสุขภาพของผู้บริโภคอยู่แล้วนะฮะห้องแลบการประปานครหลวงต้องตรวจปริมาณคลอรีนคงเหลือให้อยู่ในมาตรฐานเสมอโดยนำน้ำก๊อกมาใส่ชุดสารเคมีทดสอบว่าคลอรีนน้อยหรือมากเกินไปหรือไม่รวมทั้งยังมีการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำด้วยปลาที่ไวต่อสารพิษขณะที่เว็บไซต์ TWQ ออนไลน์ยังเผยแพร่ข้อมูลจาก 50 สถานีตรวจวัดคุณภาพน้ำให้ดูได้แบบเรียลไทม์แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นคลอรีนก็แนะนำว่าให้ลองน้ำประปามาตั้งทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงต้มข้าวหุงข้าวในกลิ่นจะระเหยไปพอสมควรคลอรีนนี่จะระเหยได้ง่ายมากเอามาโดนความร้อนก็จะไปละระเหยไปเร็วละเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวปริมาณคลอรีนที่เหลืออยู่ในข้าวหรือว่าที่เราหุงต้มเนี่ยมันแทบไม่เหลือเลยหรือจริงๆจะบอกไม่มีเลยก็ได้นะครับไม่ใช่อันตรายและที่ว่าคลอรีนจะทำให้อาหารเสียคุณค่าล่ะครับแต่ด้วยปริมาณที่คลอรีนที่เราใส่อยู่คงไม่มีปฏิกิริยาขนาดนั้นปกติเวลาเราหุงข้าวเนี่ยเราต้องมีการใช้น้ำใช้ความร้อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิตามิน B เนี่ยมันจะสูญเสียไปอยู่แล้วมันจะไม่ได้สูญเสียมาจากตัวน้ำประปาหรือว่าคลอรีนส่วนที่กังวลว่าคลอรีนจะเจอกรดฮิวมิกจากซากพืชซากสัตว์แล้วจะกลายเป็นสารก่อมะเร็งล่ะครับพวกนี้เราถูกกำจัดออกไปแล้วตั้งแต่กระบวนการตกตะกอนการกรองเพราะนั้นมันก็ไม่ทำปฏิกิริยากับคลอรีนในการที่จะเกิดสารตัวนี้ตัวของน้ำประปาเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดสารพิษหรือสารก่อมะเร็งหรือสารอะไรจากการที่เอาไปหุงข้าวหรอกครับดังนั้นที่แชร์ว่าคลอรีนในน้ำประปาเป็นอันตรายนี่เป็นอย่างไรครับเรื่องนี้ไม่จริงฮะไม่ควรแชร์ต่อครับมั่วอย่าแชร์ครับก็ไม่เป็นความจริงนะฮะไม่ควรจะแชร์ต่อมั่วอย่าแชร์ครับคุณจะทราบแล้วว่าน้ำประปาปลอดภัยแต่ก็ควรใช้เท่าที่จำเป็นอย่างประหยัดนะครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับย้ำอีกครั้งว่ามั่วอย่าเสียเวลาแชร์ต่ออีกเลยนะครับเราจะ